ตท.เดินหน้าสานต่อภารกิจช่วยผู้ประสบอุทกภัยทุ่มงบกว่า300ล้านบาทดำเนินการช่วยเหลือแบบบูรณาการ3ระยะใจปั้มสั่งเครื่องกรองน้ำจากต่างประเทศพร้อมจับมือพันธมิตรร่วมผลิตสุขาเคลื่อนที่และเรือแจกจ่ายผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกลบริษัทปตท.จำกัดมหาชนโดยนายไพรินทร์ ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.เปิดเผยถึงแผนฟื้นฟูผู้ประสบภัย3ระยะว่าปตท.ได้ให้ความช่วยเหลือทั้งในระยะเริ่มเกิดเหตุระหว่างประสบภัยน้ำท่วมและการฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดทั้งการให้เงินช่วยเหลือแจกถุงยางชีพน้ำมันและกระสอบทรายเป็นต้นล่าสุดปตท.ได้นำเข้าเครื่องกรองน้ำชนิดพิเศษซึ่งมีคุณสมบัติสำคัญคือสามารถกรองน้ำขังให้เป็นน้ำสะอาดดื่มได้เพื่อให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกลได้มีน้ำดื่มน้ำใช้ในภาวะที่ต้องติดอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมขังเป็นเวลานานขณะเดียวกันยังได้ร่วมกับพันธมิตรได้แก่บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนบริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์จำกัดมหาชนบริษัทอุตสาหกรรมถุงพลาสติกไทยจำกัดบริษัทแวนด้าแพ็คจำกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในการบริจาคเม็ดพลาสติกรวม15ตันคิดเป็นมูลค่า 700,000 บาทเพื่อนำไปใช้ผลิตสุขาเคลื่อนที่เรือและถุงเพื่อส่งให้ผู้ประสบภัยนำไปใช้งานต่อไป